นิทานไทยบ้านตอนชายขี้เกียจกับปริศนาทองคำท่ามกลางความเงียบสงัดภายในกระท่อมไม้เก่าๆหลังหมู่บ้านตีนเขาแสงตะเกียงริบหรี่สะท้อนใบหน้าที่สู้ผอมของลุงชูชายชราผู้ตรากตรำทำงานหนักมาตลอดชีวิตบนเตียงไม้ไผ่ที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตตามแรงขยับกายลุงชูเรียกเก่งลูกชายเพียงคนเดียวเข้ามาใกล้ๆเก่งเป็นชายหนุ่มที่ชาวบ้านต่างสายหน้าหนีเพราะวันๆเขาเอาแต่นอนเอกเขนกใต้ต้นมะม่วงปล่อยให้ที่ดินมรดกหลาย10 ไร่กลายเป็นป่ารกชัดลูกเอ๋ยพ่อคงอยู่ดูเจ้าไม่ได้นานแล้วแต่พ่อไม่อยากให้เจ้าต้องลำบากในไร่ของเราที่เจ้ามองว่ามันไม่มีค่าพ่อได้ฝังดินทองคำเอาไว้มันเป็นขุมทรัพย์มหาศาลที่พ่อสะสมมาทั้งชีวิตแต่มันไม่ได้รวมกันเป็นก้อนเดียวหรอกนะมันถูกฝังอยู่ใต้ดินลึกและกระจายอยู่ทั่วทุกตารางนิ้วของไร่เราเจ้าต้องขุดต้องพลิกดินทุกก้อนขึ้นมาแล้วเจ้าจะพบกับความสบายที่แท้จริงยังไม่ทันที่เก่งจะได้ถามรายละเอียดพ่อของเขาก็หลับตาลงเป็นครั้งสุดท้ายทิ้งให้ชายหนุ่มยืนอึ้งอยู่ท่ามกลางความมืดคำว่าดินทองคำวนเวียนอยู่ในหัวของเขาเหมือนมนต์สะกดความโลภเริ่มทำงานในใจของคนขี้เกียจทองคำงั้นหรอถ้ามีทองคำตั้งมากมายขนาดนั้นข้าก็ไม่ต้องเหนื่อยทำงานไปจนตายเขาตัดสินใจในคืนนั้นเองว่าเขาจะขุดขุมทรัพย์นี้ขึ้นมาให้ได้เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดรำไรเริ่มสาดส่องลงมายังไร่ที่เต็มไปด้วยหญ้าคาและต้นกระถินยักษ์เก่งเดินออกมาพร้อมกับจอบเก่าๆที่สนิมเครอะจนแทบมองไม่เห็นคมเหล็กเขาจ้องมองไปยังพื้นที่อันกว้างใหญ่ที่เขาทอดทิ้งมานานหลายปีความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวเราจะเริ่มตรงไหนก่อนดีพ่อบอกว่ามันกระจายอยู่ทั่วไร่งั้นเริ่มจากมุมที่ติดกับชายป่าก่อนละกันเพราะตรงนั้นดูจะมืดครึ้มและน่าจะเป็นที่ซ่อนสมบัติได้ดีที่สุดเก่งเงื้อจอบขึ้นสุดแขนแล้วสับลงไปที่พื้นดินแรงๆแต่เสียงที่ดังขึ้นกลับเป็นเคร่งจอบของเขาเด้งกลับมาเกือบโดนหน้าดินที่ถูกทิ้งไว้กลางแดดลมมานานหลายปีมันแข็งราวกับคอนกรีตโห้ยทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ยเขาบ่นอุบแต่ภาพของทองคำสีเหลืองอารามที่รออยู่ใต้ดินทำให้เขาไม่ยอมแพ้เขาเริ่มถางหญ้าออกทีละนิดแล้วใช้แรงทั้งหมดที่มีสับดินให้แตกออกชาวบ้านที่เดินจูงควายผ่านมาเห็นต่างก็หยุดดูด้วยความประหลาดใจเฮ้ยนั่นไอ้เก่งมันขุดดินหรือเปล่าวะหรือว่าแดดเมืองไทยมันร้อนจนมันเสียสติไปแล้วเสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังแว่วมาตามลมแต่เก่งไม่สนใจเขาตั้งมั่นว่าถ้าเขาเจอทองคำเมื่อไหร่เขาจะซื้อบ้านหลังใหญ่และจ้างคนพวกนี้มาเป็นคนรับใช้ให้ดูผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงมือที่เคยอ่อนนุ่มเพราะไม่เคยจับงานหนักของเก่งก็เริ่มขึ้นรอยแดงและพองเป็นตุ่มน้ำความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทุกครั้งที่จอบกระทบดินแผ่นหลังของเขาเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อจนเสื้อป่านตัวเก่าแนบเนื้อแดดตอนเที่ยงวันดูเหมือนจะแผดเผาจนวิญญาณจะหลุดออกจากร่างทองคำทองคำเขาพึมพำเหมือนคนละเมอทุกครั้งที่เขาพลิกดินขึ้นมาได้ก้อนหนึ่งเขาจะรีบเอามือบี้ดูเผื่อว่าจะมีเศษทองคำแทรกอยู่แต่ผลที่ได้กลับมีเพียงไส้เดือนตัวอ้วนที่ม้วนตัวหนีแสงแดดและก้อนหินที่ไร้ค่าพ่อไม่ได้บอกว่ามันอยู่ลึกแค่ไหนถ้าเราขุดตื้นไปอาจจะพลาดก็ได้เขาตัดสินใจขุดให้ลึกลงไปอีกเกือบ2 ฟุตงานที่ดูเหมือนง่ายกลับกลายเป็นงานที่ต้องใช้พลังมหาศาลเก่งเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อถึงบอกว่าต้องขุดให้ทั่วเขาเริ่มแบ่งพื้นที่ในใจเป็นล็อกๆเพื่อไม่ให้การขุดซ้ำซ้อนเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า
เก่งล้มตัวลงนอนแผ่หลาบนกองดินที่เขาขุดขึ้นมาหมาเขาเหนื่อยจนแทบไม่มีแรงจะเดินกลับบ้านแม้จะยังไม่เจอแม้แต่เงาของทองคำแต่เขาก็พบสิ่งที่แปลกไปนั่นคือดินที่เขาขุดพลิกขึ้นมานั้นพอมันถูกอากาศและแสงแดดมันกลับดูนุ่มและมีสีเข้มข้นกว่าดินด้านบนเขาเก็บความสงสัยไว้แล้วพาร่างที่สะบักสะบอมกลับไปพักผ่อนเพื่อเริ่มใหม่ในวันพรุ่งนี้วันที่4ของการทำงานเก่งเริ่มมีอาการปวดเมื่อยไปทั้งตัวจนแทบจะลุกจากเตียงไม่ไหวเราจะขุดแบบสุ่มๆอย่างนี้ไม่ได้มันช้าเกินไปเขาใช้ถ่านสีดำวาดแผนที่ไร่ลงบนฝาผนังบ้านแบ่งพื้นที่ออกเป็น25ส่วนเราจะขุดวันละส่วนถ้าทำอย่างนี้ไม่เกิน1 เดือนเราต้องเจอทองคำแน่นอนความคิดที่เป็นระบบเริ่มเกิดขึ้นในหัวของชายที่เคยขี้เกียจที่สุดเขากลับไปที่ไร่พร้อมกับถังน้ำเพื่อรดดินให้นุ่มลงก่อนขุดวิธีนี้ทำให้เขาทำงานได้เร็วขึ้นอย่างมากเมื่อดินเริ่มชุ่มน้ำจอบก็สามารถสับลงไปได้ลึกขึ้นเขาเริ่มเห็นรากไม้ใหญ่ที่ขวางทางอยู่เขาต้องใช้อีแตะและจอบค่อยๆแซะและตัดมันออกไปถ้าทองคำติดอยู่ในรากพวกนี้ล่ะเขาคิดพลางขุดอย่างระมัดระวังกล้ามเนื้อแขนที่เคยเหลวเพละเริ่มตึงแน่นขึ้นจากการออกแรงทุกวันแม้เป้าหมายของเขาจะคือทองคำแต่เขาก็เริ่มรู้สึกภูมิใจลึกๆที่เห็นพื้นที่รกร้างค่อยๆกลายเป็นดินที่ราบเรียบและสะอาดตาชาวบ้านที่เคยหัวเราะเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงสัยหรือว่าลุงชูจะทิ้งสมบัติไว้จริงๆข่าวลือเรื่องเก่งขุดหาทองเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านเข้าสู่อาทิตย์ที่2เก่งขุดมาถึงใจกลางของไร่ตรงจุดนี้ดินมีลักษณะพิเศษกว่าที่อื่นมันมีสีดำสนิทและมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาแม้จะแดดจัดเพียงใดเขาก็พบว่าใต้ดินจุดนี้มีน้ำซึมออกมาเล็กน้อยนี่แหละต้องเป็นตรงนี้แน่ๆที่พ่อฝังทองคำเอาไว้ดินสีดำแบบนี้มันต้องมีความลับอะไรบางอย่างเขาลงมือขุดอย่างบ้าคลั่งลึกลงไปจนตัวเขาแทบจะหายไปในหลุมเขายิ่งขุดลึกเขาก็ยิ่งพบกับความว่างเปล่าไม่มีกล่องไม้เก่าๆไม่มีถุงใส่ทองคำมีเพียงดินสีดำที่นุ่มและละเอียดเหมือนแป้งเก่งซุดตัวลงนั่งในหลุมด้วยความผิดหวังพ่อหลอกข้าหรือเปล่าข้าขุดจนจะกลายเป็นบ่อน้ำอยู่แล้วนะเขาตะโกนก้องฟ้าด้วยความอัดอั้นแต่ในขณะที่เขากำลังจะยอมแพ้สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นต้นไม้เล็กๆที่ขึ้นอยู่ข้างหลุมมันเติบโตอย่างรวดเร็วและเขียวขจีกว่าต้นไม้อื่นๆในบริเวณนั้นเขามองดูมือที่เปื้อนดินสีดำของตัวเองแล้วลองกำมันดูดินนั้นบีบตัวเข้าหากันได้อย่างดีและมีความร่วนซุยอย่างประหลาดความขัดแย้งเกิดขึ้นในใจถ้าไม่มีทองคำแล้วเราจะเอาดินพวกนี้ไปทำอะไรในคืนนั้นเก่งฝันเห็นพ่อมาหาในความฝันพ่อยืนยิ้มอยู่ท่ามกลางทุ่งสีทองแต่ในมือของพ่อไม่ได้ถือทองคำพ่อกลับถือรวงข้าวและฝักข้าวโพดที่ใหญ่โตเท่าหัวคนเช้าวันที่10ของการขุดดินร่างกายของเก่งเริ่มประท้วงความเหนื่อยล้ากล้ามเนื้อทุกส่วนปวดระบมจนเขาแทบจะยกแขนไม่ขึ้นเขาจ้องมองหลุมลึกที่เขาขุดไว้เมื่อวานด้วยสายตาว่างเปล่าทองคำที่พ่อว่ามันมีจริงหรือเป็นเพียงเรื่องโกหกเพื่อให้ข้าหายขี้เกียจกันแน่ความแคลงใจเริ่มเกาะกินหัวใจเก่งทิ้งจอบลงบนพื้นดินแล้วเดินกลับไปนั่งพักใต้ต้นมะม่วงต้นเดิมที่เขาเคยนอนทั้งวันเขามองดูมือที่มีแต่รอยแผลและรอยด้านพลางนึกถึงชีวิตที่สบายเมื่อก่อนแม้จะไม่มีเงินทองมากมายแต่เขาก็ไม่ต้องมาลำบากสายตัวแทบขาดแบบนี้แต่แล้วเสียงของชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาก็ดังเข้าหูนั่นไงข้าว่าแล้วไอ้เก่งมันขยันได้ไม่กี่น้ำหรอกคนขี้เกียจสันหลังยาวอย่างมัน
อีกไม่กี่วันก็คงกลับมานอนพุงกลางเหมือนเดิมเสียงหัวเราะเยาะเหล่านั้นเปรียบเสมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟแห่งศักดิ์ศรีเก่งกัดฟันกรอดเขาลุกขึ้นยืนอีกครั้งด้วยความโกรธใครว่าข้าจะเลิกถ้าข้ายังขุดไม่ทั่วไร่ข้าจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาดูถูกพ่อข้าว่าหลอกลวงลูกตัวเองเขาคว้าจอบแล้วพุ่งตรงไปที่พื้นที่ส่วนที่ยังไม่ได้ขุดเสียงสับจอบลงบนดินดังสนั่นหวั่นไหวแรงกดดันจากคำดูถูกกลายเป็นพลังขับเคลื่อนใหม่ที่รุนแรงกว่าความโลภเสียอีกในขณะที่เก่งขุดมาถึงส่วนท้ายของไร่ซึ่งอยู่ติดกับเนินเขาจอบของเขาไปกระทบกับวัตถุแข็งบางอย่างดังปังเสียงนั้นต่างจากเสียงกระทบหินทั่วไปมันมีความกังวานและหนักแน่นหรือว่าจะเป็นหีบสมบัติใจของเก่งเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอกเขาไม่ใช้จอบสับอีกต่อไปแต่กลับใช้มือค่อยๆโกยดินออกทีละกำมือด้วยความระมัดระวังเขายิ่งขุดกว้างออกไปวัตถุนั้นก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันคือแท่นหินสีเทาขนาดมหึมาที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมคล้ายฝาหีบนี่ต้องใช่แน่ๆพ่อคงฝังหีบทองคำไว้ใต้หินก้อนนี้เก่งพยายามใช้ไม้คานมางัดหินก้อนนั้นแต่มันหนักเกินกว่าที่คนเพียงคนเดียวจะขยับได้เขาใช้เวลาทั้งบ่ายในการขุดรอบๆหินยักษ์นั้นจนเป็นหลุมกว้างเหงื่อไหลเข้าตาจนแสบไปหมดแต่เขาก็ไม่หยุดมือความหวังที่ดูเหมือนจะใกล้เข้ามาทำให้เขาลืมความเหนื่อยล้าจนสิ้นถ้าข้าเปิดหินนี้ได้ข้าจะเป็นคนที่รวยที่สุดในหมู่บ้านเขาพยายามงัดแล้วงัดอีกจนไม้คานหักสะบั้นความผิดหวังเริ่มกลับมาเยือนอีกครั้งแต่เขาสัญญากับตัวเองว่าพรุ่งนี้เขาจะกลับมาพร้อมกับเครื่องมือที่แข็งแรงกว่าเดิมเพื่อเปิดฝาหีบใบนี้ให้ได้เก่งกลับมาที่เดิมพร้อมกับขวานและแฉลงเหล็กที่เขาไปขอยืมมาจากลุงข้างบ้านโดยแลกกับการรับปากว่าจะไปช่วยซ่อมคอกหวายให้เขาทุ่มแรงทั้งหมดที่มีงัดหินก้อนนั้นจนเส้นเลือดที่คอปูดโปนในที่สุดหินยักษ์ก็ค่อยๆพลิกตัวลงไปในหลุมที่ขุดไว้เก่งรีบชะโงกหน้าลงไปดูด้วยหัวใจที่เต้นรัวแต่สิ่งที่เขาพบกลับไม่ใช่ทองคำไม่ใช่หีบสมบัติแต่เป็นเพียงตาน้ำเล็กๆที่ผุดขึ้นมาจากดินใต้หินก้อนนั้นน้ำใสสะอาดเริ่มล้นขึ้นมาแทนที่ความว่างเปล่าเก่งซุดตัวลงนั่งริมหลุมด้วยความเสียใจอย่างที่สุดน้ำงั้นเหรอพ่อให้ข้าขุดแทบตายเพื่อมาเจอน้ำเพียงหยดเดียวเนี่ยนะเขาคว้างแฉลงทิ้งลงดินด้วยความโมโหน้ำตาแห่งความผิดหวังเริ่มคลอเบ้าเขาเสียเวลาไปเกือบเดือนแรงกายที่ทุ่มเทไปทั้งหมดกลายเป็นความสูญเปล่าในพริบตาเขานั่งจ้องมองน้ำที่ค่อยๆไหลซึมออกมาน้ำนั้นใสและเย็นชื่นใจเขาจึงลองวักน้ำขึ้นมาล้างน้ำและดื่มความเย็นของน้ำทำให้เขารู้สึกสดชื่นขึ้นมาอย่างประหลาดเขาเริ่มสังเกตว่ารอบๆตาน้ำนี้ดินสีดำที่เขาเคยเห็นมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีที่ได้รับความชุ่มชื้นน้ำดินหรือนี่คือสิ่งที่พ่ออยากให้ข้าเห็นความคิดบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวของเขาในขณะที่เก่งกำลังนั่งเหม่อลอยอยู่ริมตาน้ำลุงหมายชายชราผู้ใจดีที่เป็นเพื่อนบ้านของพ่อเขาก็เดินผ่านมาลุงหมายมองดูพื้นที่ไร่ที่ถูกขุดจนสะอาดเตียนและมีน้ำไหลผ่านโอ้โหเก่งเอ๋ยเจ้าทำได้ยังไงกันดินสีดำนุ่มๆกับตาน้ำใสๆแบบนี้เนี่ยแหละขุมทรัพย์ที่แท้จริงของคนทำไร่เลยนะลุงหมายชมด้วยความจริงใจเก่งเงยหน้าขึ้นมองด้วยความสงสัยขุมทรัพย์อะไรกันครับลุงผมขุดหาทองคำตั้งหากแต่เจอแต่ดินกับน้ำพ่อหลอกผมครับลุงหมายหัวเราะเบาๆแล้วเดินมาตบไหล่เก่งพ่อเจ้าไม่ได้หลอกหรอกดินที่เจ้าพลิกขึ้นมาเนี่ยคือดินชั้นดีที่พักตัวมานานส่วนน้ำที่เจ้าขุดเจอมันคือหัวใจของไร่นี้ถ้าเจ้าปลูกอะไรลงไปตอนนี้
มันจะกลายเป็นทองคำในเวลาไม่นาน เชื่อลุงสิคำพูดของลุงหมายทำให้เก่งเริ่มคิดตามทองคำที่งอกออกมาจากดินงั้นหรือเขาเริ่มมองไปรอบๆไร่ที่กว้างใหญ่ตอนนี้ดินถูกเตรียมไว้อย่างดีน้ำก็มีพร้อมขาดเพียงแต่เมล็ดพันธุ์ถ้าข้าไม่ลองทำดูข้าก็คงไม่มีวันรู้ว่าทองคำของพ่อหมายถึงอะไรเก่งตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนจากนักล่าทองคำมาเป็นคนปลูกทองคำดูสักครั้งเก่งนำเงินเก็บก้อนสุดท้ายที่พ่อทิ้งไว้ให้ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดและผักสวนครัวจากในเมืองเขาไม่ได้ไปซื้อแค่เมล็ดพันธุ์แต่เขาเข้าไปถามวิธีปลูกและการดูแลจากพ่อค้าในตลาดด้วยตอนนี้ชายขี้เกียจคนเดิมหายไปแล้วเหลือเพียงชายหนุ่มที่มีแววตาแห่งความมุ่งมั่นเขาเริ่มนำเมล็ดพันธุ์มาหย่อนลงในหลุมดินที่เขาขุดไว้ด้วยความประณีตเขาวางระบบร่องน้ำเล็กๆจากตาน้ำที่เขาขุดเจอให้ไหลไปตามแถวของพืชผักที่ปลูกไว้ทุกเช้าเก่งจะตื่นตั้งแต่ไก่โหเพื่อมาดูความเปลี่ยนแปลงในไร่เขาไม่รู้สึกเหนื่อยเหมือนตอนขุดหาทองคำแต่กลับรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นยอดอ่อนสีเขียวเล็กๆค่อยๆแทรกดินขึ้นมาทักทายแสงแดดโตไวๆนะทองคำของข้าเขาพึมพำพร้อมกับพรวนดินอย่างเบามือชาวบ้านที่เคยดูถูกเริ่มเปลี่ยนคำพูดจากที่เคยหัวเราะเยาะก็กลายเป็นคำชื่นชมดูไอ้เก่งมันสิท่าทางจะรุ่งนะปีนี้ไร่ผักมันสวยกว่าใครในหมู่บ้านเลยความภูมิใจเล็กๆเริ่มเบ่งบานในใจของเก่งเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความสบายที่พ่อบอกไม่ได้หมายถึงการนั่งกินนอนกินโดยไม่ต้องทำอะไรแต่คือความมั่นคงที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองต่างหากเช้าวันใหม่มาถึงพร้อมกับหยดน้ำค้างที่เกาะพราวอยู่บนยอดหญ้าเก่งรีบวิ่งออกไปที่ไร่ด้วยใจระทึกสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาถึงกับน้ำตาซึมยอดอ่อนสีเขียวของข้าวโพดและผักกาดเริ่มชูคอขึ้นมาจากพื้นดินที่เขาเคยขุดพลิกไว้อย่างยากลำบากมันเกิดแล้วพวกมันเกิดแล้วจริงๆเขาอุทานออกมาด้วยความดีใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนความรู้สึกนี้มันหอมหวานยิ่งกว่าการได้เจอเศษทองคำที่เขาเคยฝันถึงเสียอีกการดูแลพืชผักเหล่านี้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาเก่งไม่ต้องบังคับตัวเองให้ลุกจากที่นอนอีกต่อไปแต่แรงดึงดูดจากชีวิตเล็กๆในไร่ต่างหากที่ทำให้เขาตื่นก่อนใครเพื่อนเขาเริ่มเรียนรู้ว่าดินแต่ละจุดต้องการน้ำไม่เท่ากันจุดไหนที่ดินระบายน้ำดีเขาก็ให้น้ำบ่อยหน่อยจุดไหนเช้าวันใหม่มาถึงพร้อมกับหยดน้ำค้างที่เกาะพราวอยู่บนยอดหญ้าเก่งรีบวิ่งออกไปที่ไร่ด้วยใจระทึกสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาถึงกับน้ำตาซึมยอดอ่อนสีเขียวของข้าวโพดและผักกาดเริ่มชูคอขึ้นมาจากพื้นดินที่เขาเคยขุดพลิกไว้อย่างยากลำบากมันเกิดแล้วพวกมันเกิดแล้วจริงๆเขาอุทานออกมาด้วยความดีใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนความรู้สึกนี้มันหอมหวานยิ่งกว่าการได้เจอเศษทองคำที่เขาเคยฝันถึงเสียอีกการดูแลพืชผักเหล่านี้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาเก่งไม่ต้องบังคับตัวเองให้ลุกจากที่นอนอีกต่อไปแต่แรงดึงดูดจากชีวิตเล็กๆในไร่ต่างหากที่ทำให้เขาตื่นก่อนใครเพื่อนเขาเริ่มเรียนรู้ว่าดินแต่ละจุดต้องการน้ำไม่เท่ากันจุดไหนที่ดินระบายน้ำดีเขาก็ให้น้ำบ่อยหน่อยจุดไหนดินสีดำจัดเขาก็พรวนดินให้โปร่งเพื่อให้รากหายใจได้สะดวกการสังเกตและใส่ใจทำให้เขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องดินโดยไม่รู้ตัวทว่าความท้าทายใหม่ก็เริ่มปรากฏขึ้นเมื่อมีแมลงและศัตรูพืชเริ่มมองเห็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ในไร่ของเขาเก่งไม่ได้ตื่นตระหนกเหมือนเมื่อก่อนเขาจำคำสอนของลุงหมายได้ว่าธรรมชาติมีวิธีแก้ในตัวมันเองเขาเริ่มทำปุ๋ยหมักจากเศษหญ้าและใบไม้ที่เขาเคยถางทิ้งนำมาบ่มจนกลายเป็นอาหารชั้นดีให้กับดินสีดำขุมทรัพย์ของเขากลางดึกคืนหนึ่งพายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนัก
เก่งนอนไม่หลับด้วยความกังวลใจเขาคว้าผ้าขาวม้ามาพาดบ่าแล้ววิ่งฝ่าสายฝนออกไปที่ไร่ภาพที่เห็นคือต้นกล้าบางส่วนเริ่มเอ็นเอียงตามแรงลมและน้ำฝนที่ท่วมขังไม่ได้การละถ้าปล่อยไว้แบบนี้รากเน่าหมดแน่เก่งคว้าจอบคู่ใจรีบขุดร่องระบายน้ำเพิ่มเติมทันทีมือของเขาสัมผัสกับดินที่แฉะและเย็นเหยียบแต่ใจของเขากลับร้อนรุ่มด้วยความห่วงใยเขาทำงานแข่งกับสายฝนที่สาดซัดไม่หยุดหย่อนขุดร่องน้ำไปรอบๆแปลงผักเพื่อให้น้ำไหลลงไปยังตาน้ำที่เขาเคยขุดพบเมื่อพายุสงบลงในยามรุ่งสางเก่งนั่งหมดแรงอยู่ริมคันดินเหนือตัวมอมแมมไปด้วยโคลนแต่เมื่อเห็นว่าต้นกล้าส่วนใหญ่ยังคงตั้งตรงและรอดพ้นจากน้ำท่วมเขาก็ยิ้มออกมาด้วยความภูมิใจเขาเพิ่งตระหนักว่าการปกป้องสิ่งที่เราสร้างมากับมือนั้นมีค่ามากกว่าการรอคอยโชคลาภเพียงอย่างเดียวความเหนื่อยล้าในคืนนั้นไม่ได้ทำให้เขาป่วยไข้แต่กลับทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเขาเริ่มเข้าใจความรู้สึกของพ่อในวันที่ต้องตรากตรำเฝ้าไร่นี้มาทั้งชีวิตความผูกพันระหว่างเขากับผืนดินเริ่มถักทอขึ้นทีละนิดดินสีดำที่เขาเคยรังเกียจว่าสกปรกบัดนี้กลายเป็นเพื่อนแท้ที่ซื่อสัตย์ที่สุดสำหรับเขาไปเสียแล้วสัปดาห์ต่อมาต้นข้าวโพดในไร่เริ่มแทงยอดสูงขึ้นจนท่วมหัวและที่ปลายยอดนั้นเองดอกข้าวโพดสีเหลืองทองก็เริ่มบานสะพรั่งเมื่อแสงแดดยามเช้าตกกระทบทุ่งข้าวโพดทั้งไร่ก็ดูราวกับถูกฉาบด้วยทองคำจริงๆเก่งยืนมองภาพนั้นด้วยความตะลึงดินทองคำหรือนี่คือสิ่งที่พ่ออยากให้ข้าเห็นทุ่งหญ้ารกชัดในอดีตบัดนี้กลายเป็นทะเลสีทองที่พลิ้วไหวตามแรงลมไม่ใช่แค่ข้าวโพดเท่านั้นผักกาดขาวและคะน้าที่เขาปลูกไว้ก็เติบโตจนใบเขียวเข้มและอวบอิ่มสัตว์เล็กสัตว์น้อยอย่างนกและผีเสื้อเริ่มเข้ามาอาศัยอยู่ในระบบนิเวศที่เขาสร้างขึ้นไร่ที่เคยเงียบเหงาและเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความเกียจคร้านบัดนี้เต็มไปด้วยเสียงของชีวิตและความอุดมสมบูรณ์เก่งเริ่มรู้สึกว่าขุมทรัพย์ที่พ่อทิ้งไว้ให้ไม่ได้ซ่อนอยู่ใต้ดินแต่มันกำลังแสดงตัวอยู่เหนือดินในรูปของผลิตผลเหล่านี้ชาวบ้านที่เคยเดินผ่านไปมาเริ่มหยุดมองด้วยความชื่นชมบางก็นำขนมมาแลกกับผักสดๆในไร่ของเก่งเอ้ยผักของเจ้านี่รสชาติหวานกรอบกว่าใครในตลาดเลยนะคำชมเหล่านั้นทำให้เก่งใจชื้นขึ้นมากเขาเริ่มเก็บผลผลิตชุดแรกไปแบ่งปันให้คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านสร้างมิตรภาพที่เขาเคยทำลายไปด้วยความขี้เกียจในวันวานเมื่อเห็นว่าพืชผลเริ่มพรั่งพรูจนกินไม่ทันลุงหมายก็แนะนำให้เก่งลองนำไปขายในเมืองลองเอาไปที่ตลาดใหญ่สิเก่งผลผลิตดีๆแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าแย่งกันซื้อแน่นอนเก่งตื่นตั้งแต่ตี 3จัดเรียงข้าวโพดฝักใหญ่และผักที่ล้างจนสะอาดลงในเข่งอย่างประณีตเขาแบกเข่งหนักๆมุ่งหน้าเข้าสู่ตลาดด้วยความหวังทันทีที่เขาเปิดเข่งออกที่กลางตลาดแสงไฟจากร้านรวงสะท้อนความสดของผักจนดูโดดเด่นพ่อค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาหยิบข้าวโพดขึ้นมาดูฝักใหญ่เมล็ดเต็มเรียงสวยแถมยังมีกลิ่นหอมของดินดีๆเจ้าไปปลูกที่ไหนมาเนี่ยเก่งยิ้มแล้วตอบด้วยความมั่นใจผมขุดดินเตรียมไว้อย่างดีครับพี่พลิกดินทุกก้อนหิ้วน้ำรดทุกวันวันนั้นเก่งขายผักและข้าวโพดจนหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเงินเหรียญและธนบัตรมากมายที่เขาได้รับมามันคือรางวัลจากน้ำพักน้ำแรงครั้งแรกในชีวิตเขาไม่ได้เอาเงินไปซื้อเหล้าหรือไปเที่ยวเล่นเหมือนแต่ก่อนแต่เขาตรงไปที่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรซื้อจอบอันใหม่ที่มีคุณภาพดีกว่าเดิมและเมล็ดพันธุ์ดีมาเพิ่มขุมทรัพย์ของข้ากำลังจะขยายใหญ่ขึ้นแล้วเขาคิดในใจอย่างกระตือรือร้น
เก่งกลับมาถึงบ้านพร้อมกับเงินถุงใหญ่เขาเข้าไปที่หน้าประตูบ้านที่เคยมีรูปของพ่อนั่งอยู่เขาเปิดถุงเงินออกแล้ววางไว้หน้ากระถางธูปพ่อครับผมเจอทองคำแล้วครับแต่มันไม่ได้ฝังอยู่ใต้ดินอย่างที่ผมคิดไว้แต่วันแรกเขาเริ่มเล่าเรื่องราวการทำงานหนักการต่อสู้กับพายุและการขายผักที่ตลาดให้พ่อฟังราวกับว่าพ่อยังนั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อฟังเขาความรู้สึกขี้เกียจที่เคยฝังรากลึกในสันดานของเก่งได้ถูกชะล้างออกไปพร้อมกับเหงื่อทุกหยดที่รดลงบนผืนดินตอนนี้เขามีร่างกายที่กำยำมีจิตใจที่เข้มแข็งและมีรายได้ที่มั่นคงเขาสังเกตเห็นว่าที่ดินรกร้างของเพื่อนบ้านเริ่มกลายเป็นเป้าหมายต่อไปในใจของเขาถ้าข้าช่วยพวกเขาพลิกดินขึ้นมาขุมทรัพย์ทองคำก็จะเพิ่มขึ้นทั้งหมู่บ้านคืนนั้นเก่งนอนหลับด้วยความอิ่มเอมใจเขาไม่ได้ฝันถึงทองแท่งที่เป็นโลหะเย็นชืดอีกต่อไปแต่เขาฝันถึงทุ่งรวงทองที่กว้างสุดลูกหูลูกตาและเสียงหัวเราะของคนในหมู่บ้านที่ได้กินอิ่มนอนหลับเพราะผืนดินที่อุดมสมบูรณ์เขารู้แล้วว่าคำสั่งเสียของพ่อคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทิ้งไว้ให้ลูกได้นั่นคือคุณค่าของการเป็นคนที่เกิดจากการสร้างสรรค์ด้วยมือของตนเองหลังจากที่เก่งได้ลิ้มรสความสำเร็จจากการขายผลผลิตชุดแรกเขาก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นไร่ของเขาที่เคยถูกขุดจนทั่วบัดนี้ถูกจัดสรรอย่างเป็นระเบียบแต่เขามองเห็นว่ายังมีที่ดินรกร้างรอบๆอีกหลายแปลงที่เป็นของเพื่อนบ้านซึ่งปล่อยทิ้งไว้เพราะไม่มีแรงทำเก่งตัดสินใจนำเงินที่ได้จากการขายผักไปขอเช่าที่ดินเหล่านั้นลุงครับป้าครับผมขอยืมมือและขอเช่าที่ดินที่ปล่อยว่างไว้ผมจะทำให้มันกลายเป็นไร่ทองคำเหมือนของผมชายขี้เกียจคนเดิมไม่มีอีกแล้วตอนนี้มีแต่เก่งนักสู้แห่งผืนดินเขาเริ่มจ้างหนุ่มๆในหมู่บ้านที่ไม่มีงานทำมาช่วยขุดดินแต่เขาไม่ได้แค่จ้างมาแรงงานเฉยๆเขาลงไปสอนวิธีพลิกดินและหาน้ำเหมือนที่เขาเคยทำจำไว้นะพวกเจ้าอย่าขุดแค่หน้าดินแต่ต้องสับลงไปให้ลึกถึงใจกลางของมันความลับมันซ่อนอยู่ตรงนั้นเก่งถ่ายทอดบทเรียนที่เขาแลกมาด้วยหยาดเหงื่องานเริ่มขยายตัวจากไร่เล็กๆกลายเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มมีรายได้จากการช่วยเก่งทำไร่เสียงจอบที่สับลงดินไม่ได้ดังขึ้นด้วยความโลภเหมือนวันแรกของเก่งแต่มันดังขึ้นด้วยความหวังว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเก่งมองดูพรรคพวกที่ทำงานด้วยกันแล้วก็นึกถึงพ่อไม่ได้แค่ทิ้งทองให้เขาแต่พ่อทิ้งอาชีพที่สามารถเลี้ยงคนได้ทั้งหมู่บ้านความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปในช่วงกลางฤดูที่พืชผลกำลังงอกงามกลับเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงอย่างหนักแหล่งน้ำในหมู่บ้านเริ่มแห้งขอดแม้แต่ตาน้ำที่เก่งขุดเจอก็เริ่มไหลช้าลงผักที่เคยเขียวขจีเริ่มแสดงอาการเหี่ยวเฉาใบสีเขียวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองกรอบถ้าเป็นเมื่อก่อนข้าคงเลิกทำไปแล้วเก่งพึมพำขณะมองท้องฟ้าที่ไร้เมฆฝนแต่ตอนนี้เก่งไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆเขาใช้สติปัญญามากกว่าแรงงานเขาเริ่มคิดค้นระบบน้ำหยดแบบชาวบ้านโดยใช้กระบอกไม้ไผ่มาเจาะรูเล็กๆแล้ววางไว้ตามโคนต้นไม้เพื่อให้น้ำทุกหยดที่เหลืออยู่ถูกใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดเขาต้องตื่นกลางดึกเพื่อไปคอยดูแลไม่ให้กระบอกน้ำอุดตันทองคำมันไม่ได้หายไปไหนแต่มันกำลังทดสอบว่าข้ามีค่าพอที่จะรักษามันไว้ไหมเพื่อนร่วมงานบางคนเริ่มถอดใจเก่งเอ๋ยปล่อยมันแห้งตายไปเถอะเราสู้เทวดาไม่ได้หรอกแต่เก่งกลับส่ายหัวเราสู้เทวดาไม่ได้แต่เราสู้กับใจตัวเองได้ถ้าเรายอมแพ้ตอนนี้ดินที่ขุดมาทั้งหมดก็ไร้ความหมาย
ความมุ่งมั่นของเขาดึงดูดให้คนที่ท้อถอยกลับมาฮึดสู้อีกครั้งพวกเขาช่วยกันขุดลอกคลองส่งน้ำและหาทางกักเก็บน้ำอย่างสุดความสามารถในที่สุดฟ้าก็เมตตาฝนตกลงมาอย่างหนักหลังจากที่ขาดช่วงไปนานหลายสัปดาห์แต่สิ่งที่ตามมาคือแมลงศัตรูพืชที่มาพร้อมกับความชื้นพืชผลของเก่งถูกฝูงตั๊กแตนบุกเข้าทำลายในคืนเดียวมันจะมากเกินไปแล้วนะเก่งตะโกนท่ามกลางไร่ที่กำลังถูกกัดกินแต่คราวนี้เขาไม่ได้สู้คนเดียวชาวบ้านที่เขาเคยช่วยเหลือและจ้างงานต่างพากันหิ้วตะกร้าและสวิงออกมาช่วยกันจับแมลงเก่งเจ้าช่วยพวกเรามาเยอะแล้ววันนี้พวกเราจะช่วยเจ้าเองป้าข้างบ้านที่เคยหัวเราะเยาะเก่งตะโกนบอกพร้อมกับรอยยิ้มภาพของคนนับ10ช่วยกันปกป้องไร่ผักท่ามกลางแสงตะเกียงในยามค่ำคืนทำให้เก่งตื้นตันจนบอกไม่ถูกเขาเพิ่งเข้าใจว่าขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่กว่าทองคำและผลผลิตก็คือมิตรภาพและการยอมรับจากผู้คนรอบข้างเช้าวันต่อมาแม้พืชผลจะเสียหายไปบ้างแต่ส่วนใหญ่ยังคงยืนต้นอยู่ได้เพราะแรงใจของทุกคนเก่งเรียนรู้ที่จะไม่พึ่งพาสารเคมีแต่เขาใช้สมุนไพรพื้นบ้านที่ลุงหมายแนะนำมาต้มทำน้ำยาไล่แมลงความรู้เดิมที่พ่อเคยทิ้งไว้ให้ในตำราเก่าๆถูกเก่งนำมาปัดฝุ่นและใช้งานจริงจนไร่ของเขากลายเป็นต้นแบบของเกษตรธรรมชาติที่ใครๆก็ต้องมาดูงานข่าวเรื่องไร่ผักที่ทนแดดทนฝนและมีคุณภาพเยี่ยมของเก่งดังไปถึงหูของพ่อค้าขหบดีรายใหญ่จากในเมืองเขาเดินทางมาที่หมู่บ้านพร้อมกับข้อเสนอที่น่าดึงดูดข้าจะซื้อผลผลิตทั้งหมดของเจ้าในราคาที่สูงกว่าตลาด2 เท่าแต่เจ้าต้องส่งให้ข้าเจ้าเดียวและต้องเพิ่มปริมาณให้ได้ตามที่ข้าต้องการเงินก้อนโตที่วางอยู่ตรงหน้าทำให้ชาวบ้านหลายคนตาโตด้วยความโลภแต่เก่งนิ่งคิดเขาจำได้ว่าในยามที่เขาลำบากเพื่อนบ้านและแม่ค้าตัวเล็กๆในตลาดท้องถิ่นคือคนที่ช่วยซื้อและให้กำลังใจเขามาตลอดขอบพระคุณท่านเศรษฐีมากครับแต่ผมไม่สามารถขายให้ท่านเพียงผู้เดียวได้ผลผลิตจากดินทองคำนี้ต้องกระจายไปให้ทุกคนได้กินอย่างทั่วถึงและผมจะไม่บังคับที่ดินให้ผลิตมากกว่าที่มันจะรับไหวคำปฏิเสธของเก่งทำให้เศรษฐีแปลกใจแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เขายิ่งนับถือเจ้าเป็นคนขยันที่ไม่โลภซึ่งหาได้ยากยิ่งนักเศรษฐีจึงเปลี่ยนใจจากการผูกขาดมาเป็นการร่วมลงทุนสร้างโรงนาและที่เก็บความเย็นให้หมู่บ้านแทนเพื่อให้ผลผลิตของเก่งไม่เน่าเสียและส่งไปขายได้ไกลขึ้นโดยที่เก่งยังคงเป็นเจ้าของและมีอิสระในการตัดสินใจเหมือนเดิมเย็นวันหนึ่งขณะที่เก่งกำลังเดินตรวจไร่ที่ตอนนี้กว้างขวางและเขียวชอุ่มไปสุดลูกหูลูกตาเขาเดินกลับไปที่หลุมเดิมที่เขาเคยขุดพบตาน้ำเขาเห็นจอบเก่าๆของพ่อที่ตอนนี้ถูกใช้งานจนใบจอบเล็กลงและคมกริบจากการเสียดสีกับดินมานับครั้งไม่ถ้วนเขาหยิบมันขึ้นมาขัดถูเงาแสงดวงอาทิตย์ยามเย็นที่ตกกระทบใบจอบทำให้มันทอแสงประกายราวกับทำด้วยทองคำแท้ๆพ่อครับตอนนี้ผมเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าทำไมพ่อถึงบอกว่าดินทองคำมันกระจายอยู่ทั่วไร่เก่งพูดกับสายลมมันไม่ได้หมายถึงแร่ธาตุที่มีค่าแต่มันคือโอกาสที่อยู่ในทุกตารางนิ้วหากเราใช้แรงกายและปัญญาเข้าแลกดินที่ดูไร้ค่าก็กลายเป็นทองคำได้เสมอเขาตัดสินใจนำจอบเล่มนี้ไปวางไว้ที่ศาลาหน้าไร่เพื่อเป็นอนุสรณ์และเตือนสติทุกคนที่เข้ามาทำงานหมู่บ้านที่เคยเงียบเหงาและยากจนบัดนี้กลายเป็นหมู่บ้านที่มั่งคั่งและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเก่งไม่ได้เป็นแค่เจ้าของไร่แต่เขาเป็นแรงบันดาลใจให้คนหนุ่มสาวกลับมาพัฒนาบ้านเกิดดินทองคำไม่ได้มีแค่ในไร่ของข้าแต่มันมีอยู่ในทุกที่ที่มีคนขยัน
เก่งมักจะบอกกับทุกคนแบบนี้เสมอและเขาก็เตรียมพร้อมสำหรับก้าวต่อไปที่จะเปลี่ยนหมู่บ้านนี้ให้กลายเป็นสวรรค์บนดินอย่างแท้จริงเมื่อชื่อเสียงของไร่ดินทองคำโด่งดังไปไกลความอิจฉาริษยาก็เริ่มคืบคลานเข้ามาพ่อค้าจากเมืองอื่นที่เสียผลประโยชน์พยายามปล่อยข่าวลือว่าผักของเก่งใส่สารอาคมบ้างหรือใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงบ้างจนทำให้ยอดสั่งซื้อเริ่มสั่นคลอนเก่งไม่ได้ออกมาโต้ตอบด้วยอารมณ์แต่เขาเลือกที่จะเปิดประตูไร่ให้ทุกคนเข้ามาพิสูจน์ใครที่สงสัยให้เข้ามาดูด้วยตามาสัมผัสด้วยมือมาชิมจากต้นได้เลยเขาจัดงานวันเปิดไร่โดยให้ชาวบ้านช่วยกันปรุงอาหารจากผลผลิตในไร่แจกจ่ายให้ทุกคนที่มาเยือนความโปร่งใสและความจริงใจของเก่งชนะทุกข่าวลือพ่อค้าเหล่านั้นต้องล่าถอยไปเมื่อพบว่าความลับของเก่งไม่มีอะไรมากไปกว่าดินที่ดีน้ำที่ใสและหัวใจที่ซื่อสัตย์เหตุการณ์นี้ทำให้เก่งเรียนรู้ว่าขุมทรัพย์ที่มั่นคงที่สุดต้องสร้างอยู่บนฐานของความจริงและความบริสุทธิ์ใจซึ่งทองคำจริงๆก็ไม่อาจซื้อสิ่งนี้ได้เก่งมองเห็นว่าความรู้ที่เขาได้มาจากการลงมือทำนั้นมีค่ามากเกินกว่าจะเก็บไว้คนเดียวเขาจึงปรับปรุงใต้ต้นมะม่วงที่เขาเคยใช้นอนขี้เกียจในอดีตให้กลายเป็นลานเรียนรู้สำหรับเด็กๆและเยาวชนในหมู่บ้านทุกวันเสาร์เก่งจะวางจอบแล้วมานั่งเล่าเรื่องราวการเดินทางของเขาให้เด็กๆฟังจำไว้นะลูกหลานดินไม่เคยโกหกใครถ้าเจ้าซื่อสัตย์ต่อดินดินก็จะมอบทองคำให้เจ้าเป็นการตอบแทนเขาไม่ได้สอนแค่การปลูกผักแต่เขาสอนการสังเกตธรรมชาติการอดทนรอคอยและการกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดเด็กๆในหมู่บ้านเริ่มมีเป้าหมายใหม่พวกเขาไม่ได้อยากเข้าเมืองไปทำงานโรงงานเหมือนเมื่อก่อนแต่พวกเขาอยากจะเป็นนักปั้นดินทองคำเหมือนพี่เก่งลานเล็กๆใต้ต้นมะม่วงแห่งนี้จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนที่สุดเพราะมันคือการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาลงในจิตใจคนคืนหนึ่งในวันครบรอบการจากไปของพ่อเก่งเดินไปหยุดอยู่ที่หน้ากระจกเก่าๆในห้องนอนเขาจ้องมองภาพสะท้อนของชายหนุ่มที่มีผิวกายกร้านแดดมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและมีแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตานี่ข้าหรือเนี่ยเขาแทบจำชายขี้เกียจคนเดิมไม่ได้เลยแต่ในเงาสะท้อนนั้นเขาเห็นบางอย่างที่คุ้นตาแววตาและรอยยิ้มที่เขาเห็นในกระจกมันช่างเหมือนกับพ่อของเขาเหลือเกินเก่งหยิบถุงผ้าเล็กๆที่เขาเก็บไว้ในตู้ไม้ออกมาภายในมีดินดำที่แห้งสนิทก้อนหนึ่งซึ่งเป็นดินก้อนแรกที่เขาขุดได้จากไร่เขาตระหนักว่าพ่อไม่ได้ต้องการให้เขาพบทองคำที่เป็นโลหะจริงๆตั้งแต่แรกแต่พ่อต้องการปั้นคนให้เป็นคนพ่อรู้อยู่แล้วว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในดินแต่อยู่ในความพยายามที่มนุษย์ใช้ขุดดินนั้นต่างหากเก่งก้มกราบรูปพ่อด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจขอบคุณครับพ่อที่ทำให้ผมได้พบกับตัวเองในวันนี้หลายปีผ่านไปเก่งกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ได้รับความนับถือไปทั่วทั้งอำเภอไร่ดินทองคำของเขาขยายกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนที่สร้างงานให้กับคนนับร้อยเขาสร้างโรงพยาบาลเล็กๆและสนับสนุนทุนการศึกษาให้เด็กยากจนโดยใช้ผลกำไรจากทองคำที่งอกได้ของเขาเก่งไม่ได้มีชีวิตที่หรูหราจนลืมตัวเขายังคงใส่ชุดป่านสีมอซอและหิ้วจอบออกไปตรวจไร่ด้วยตัวเองทุกวันเขาเริ่มเขียนบันทึกเรื่องตำราดินทองคำโดยรวบรวมเทคนิคการพลิกดินการหาน้ำและการดูแลพืชผลอย่างละเอียดเพื่อเป็นคู่มือให้กับคนรุ่นหลังหากวันหนึ่งข้าจากไปตำราเล่มนี้จะทำหน้าที่แทนพ่อของข้าและแทนตัวข้าเพื่อบอกทุกคนว่าไม่มีแผ่นดินไหนที่แล้งแค้น
มีเพียงหัวใจที่ขี้เกียจเท่านั้นที่แห้งแล้งบันทึกเล่มนี้ถูกคัดลอกและส่งต่อไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงทำให้ความมั่งคั่งเริ่มกระจายตัวไปราวกับไฟลามทุ่งแต่เป็นไฟที่สร้างชีวิตใหม่ในยามปัจฉิมวัยเก่งนั่งอยู่บนศาลาริมตาน้ำที่เขาเคยขุดพบหินยักษ์ในวันวานเขามองดูทุ่งข้าวสีทองและไร่ผักเขียวขจีที่พลิ้วไหวตามลมกลิ่นดินที่ชุ่มชื่นหลังฝนตกยังคงเป็นกลิ่นที่เขาชอบที่สุดเขาเรียกหลานชายตัวน้อยมานั่งข้างๆแล้วกระซิบเหมือนที่พ่อเคยกระซิบกับเขาหลานรักในไร่ของเราพ่อและปู่ได้ฝังดินทองคำเอาไว้หลานชายทำตาโตด้วยความสงสัยจริงเหรอครับปู่มันอยู่ตรงไหนผมไปขุดตอนนี้เลยได้ไหมเก่งหัวเราะอย่างมีความสุขเจ้าไม่ต้องรีบไปขุดหรอกลูกเพียงแค่เจ้าก้มลงมองดินที่เท้าเจ้าแล้วถามตัวเองว่าวันนี้เจ้าได้ให้อะไรกับดินบ้างแล้วดินจะตอบเจ้าเองว่าทองคำอยู่ที่ไหนนิทานเรื่องชายขี้เกียจสิ้นสุดลงที่ตรงนี้แต่ตำนานของชายผู้เสกดินเป็นทองจะยังคงถูกเล่าขานสืบไปตราบเท่าที่มนุษย์ยังคงรู้จักความหมายของคำว่าความเพียรขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังการเดินทางของชายขี้เกียจกับปริศนาทองคำฝากกดติดตามเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะครับ